ส้นแม่โจ้ไปพร้าววันนี้หมอกลงเยอะมากเมื่อคืนฝนตกเช้านี้หมอกไม่ลงหนักเลยก็ลดลงนิดหน่อยอากาศเย็นกำลังดีหมอกลงหนักมากโอ้โหข้างหน้าหมอกหนาตึ๊บเลยนี่ขนาดในเมืองนะออกไปนอกเมืองมันก็หมอกหนานะ
เลยที่บริเวณแม่เตาไห่เลยมาโจ้นะได้บรรยากาศดีมากเลย ได้บรรยากาศมากครับกลัวจะกลับมาหนาวแล้วครับ จบคลิปนี้ก่อนครับเพราะว่า